สวัสดีครับผมจะว่าไม่มีกินก็ว่าได้นะครับผมตอนนี้คือผมเพิ่งเลิกงานมานะครับผมมีแค่ข้าวเปล่าจานเดียวครับผมมันดึกแล้วผมก็เลยบอกออกไปหาซื้อกินนี่ครับกินข้าวหุงฮ้อนๆกับซอสนะครับผมรับรองอร่อยเชื่อผมแล้วทุกอย่างมันจะอิ่มเองนะครับผมข้าวหุงฮ้อนๆแล้วก็ซอสนี่ครับผม แล้วทุกอย่างมันจะอร่อยและอิ่มเองนะครับผมสวัสดีครับ